สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าตรู่ของวันที่21มิถุนายน2564นะฮะตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ 14:15 นะครับวันนี้เป็นวันเกิดของคุณยิ่งลักษณ์ผมตั้งใจจะร้องเพลงในวันเกิดของคุณยิ่งลักษณ์อยู่แล้วนะฮะแต่ไม่ได้คิดไม่ได้แพลนว่าจะมาร้องเอาตอน 14:00 คือมันอย่างนี้ครับเพื่อนๆเมื่อตอนค่ำไม่ใช่ค่ำสิเมื่อตอนดึกวันเนี้ยตอนหลังจากที่ผมได้ร้องเพลงกับเบิร์ดแล้วก็เพื่อนๆนะฮะเสร็จพอร้องเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่ากำลังจะเป็นไข้อันนี้เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้หมายถึงว่าวันเสาร์ที่19มิถุนายน2564เนี่ยผมได้ไปรับการฉีดยาเป็นวัคซีนนะฮะของ AstraZeneca ฉีดตอนประมาณ6โมงเย็นของวันเสาร์แล้วก็ทั้งกลางคืนเลยวันเสาร์ต่อไปถึงเช้าวันอาทิตย์ไม่รู้สึกอะไรเลยนะรู้สึกปกติมีปวดแขนนิดหน่อยนะนิดเดียวเองแล้วก็ง่วงจะเป็นส่วนใหญ่นะยังออกไปซ่าไปขับรถกระบะแล้วก็ขนก้อนเห็ดเก่าคือเพื่อนผมคนนึงชื่อเฉียงเขาเป็นเจ้าของฟาร์มเห็ดอยู่แถวซอยเสนานิคมนะฐานะเขาเรียกหมู่บ้านอมรพันธ์นะฮะเขามีฟาร์มเห็ดเล็กๆแล้วก็ทุกสองหรือสามเดือนเนี่ยเขาจะมีก้อนเห็ดที่มันเสียนะก้อนเห็ดเก่าซึ่งก้อนเห็ดพวกนี้มันก็เป็นขยะทิ้งไปแต่ผมมองเห็นคุณค่าคือมันเป็นขี้เลื่อยแล้วก็มีเชื้อรานะฮะบางทีเอามาสุมๆโคนต้นไม้เนี่ยต้นไม้งามแล้วก็บางทีก็มีเห็ดให้เรากินด้วยเป็นเห็ดฟางนะฮะก็เมื่อบ่ายวันนี้ยังไปขนเห็ดจากบ้านเฉียงมาเลยนะครับก็ปรากฏว่าเป็นไข้เมื่อตอนสักห้าทุ่มนะฮะก็ตอนแรกก็พยายามนอนนะกินน้ำเยอะๆแล้วนอนปรากฏว่ามันก็ไข้มันก็ไม่ลงสุดท้ายยอมแพ้ต้องทานยาไทลานอลไปเม็ดหนึ่งพอทานยาเสร็จเหงื่อเริ่มออกนะฮะแต่มันไม่ง่วงครับ มันไม่ง่วงจะทานยานอนหลับก็กลัวเดี๋ยวมันไปตีกับไอ้วัคซีนที่เราฉีดนะฮะก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาทำคลิปแฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้คุณยิ่งลักษณ์ดีกว่า โอเคเรื่องมันยาวเนาะโอเคเอาละครับเพลงที่ผมจะร้องต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่ผมแต่งเนื้อร้องแต่ทำนองเนี่ยเอามาจากเพลง The Shadow of Your Smile เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Sandpiper ฉายในปี2508หนังเรื่องนี้ผมชอบมากผมเพิ่งจะมาดูหนังเรื่องนี้ไม่กี่ปีมานี่เองผมชอบฉากเริ่มต้นของภาพยนตร์นะประมาณ3หรือ4นาทีเนี่ยพอเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยมันเป็นคลิกไตเติ้ลหนังนะฮะมีชื่อใครแสดงใครกำกับอะไรทำนองเนี่ยแล้วตลอดทั้งไตเติ้ลเนี่ยระหว่างที่กำลังอ่านเครดิตของผู้สร้างหนังผู้แสดงหนังเนี่ยเขาถ่ายให้เห็นภาพของ Pacific Coast Highway ก็คือ Highway No. 1ที่เลาะเลี้ยวไปตามชายหาดฝั่งตะวันตกของรัฐแคลิฟอร์เนียเมืองตรงนั้นน่าจะเรียกว่ามอนเทเรย์นะผมได้ไปค้นหาข้อมูลใน Google เขาบอกว่าถ่ายแถวๆ Fifer Beach นะฮะแล้วก็มีสะพานสวยอยู่สะพานหนึ่งผมเห็นภาพแล้วประทับใจแล้วนึกในใจว่าสักวันหนึ่งในชีวิตนี้ก่อนที่เราจะตายเนี่ยต้องไปเห็นสะพานนี้ไปเห็นสะพานของจริงให้ได้สะพานชื่อ Bixby นะฮะ Bixby สวยมากครับแล้วก็ผมได้เข้าไปดูภาพใน Google ปัจจุบันนี้ก็ยังสวยแล้วก็สภาพรอบๆนั้นก็ยังงามอยู่ผมเห็นวิวนี้แล้วผมอดนึกไม่ได้เลยว่าวิวสวยขนาดเนี้ยทำไมไม่มีบ้านคนนะไปสร้างอยู่คือผมนึกว่าถ้าเป็นเมืองไทยนี่คงจะเต็ม มีบ้านเศรษฐีเต็มไปหมดเลยนะสวยฮะสวยมากก็อันนี้พูดถึงหนังนะภาพยนตร์เรื่อง The Sandpiper นำแสดงโดยRichard Burton แล้วก็ Elizabeth Taylor ซึ่งเป็นพระเอกนางเอกเป็นพระเอกนางเอกในหนังแล้วก็เป็นคู่พระคู่นางในชีวิตจริงด้วยนะคือทั้งคู่เนี่ยเป็นดาราดังมาก่อนแล้วพอมาได้กันก็ยิ่งดังเข้าไปใหญ่ดังในแง่ไม่ดีนะก็คือว่าผู้ชายก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกนะฮะส่วนผู้หญิงก็มีสามีแล้วก็มีลูกแต่พอมาแสดงหนังเรื่องคลีโอพัตรากลับมาหลงรักกันนะฮะแล้วก็ถึงขนาดได้เสียเป็นเมียผัวเลยคราวนี้ก็ยุ่งละสินะเพราะมันอยู่ภายใต้สายตาของมหาชนนะฮะทั้งคู่ก็ถูกโอ้โหถูกว่าถูกประนาม
แต่โอเคเขาก็รอดพ้นมาได้ตอนหลังสังคมก็ยอมรับว่าอ้าวโอเคเขารักกันนะถึงแม้จะประพฤติผิดศีลธรรมประพฤติผิดนะฮะจริยธรรมอะไรก็แล้วแต่หนังเรื่อง The Sandpiper เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงนี้แหละฮะช่วงสแกนโดช่วงที่ทั้งสองมีข่าวนะฮะไม่ใช่ข่าวคราวนะข่าวแบบชาวโลกีอะไรแนวนั้นนะฮะก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งนะของวงการบันเทิงของฮอลลีวูด anyway playing the shadow of your smile เนี่ยเป็นเพลงที่ผมชอบมากเวอร์ชันที่ผมฟังแล้วชอบก็คือเวอร์ชันของโทนี่เบเน็ตร้องได้ไพเราะมากนะฮะหลายคนอาจจะฟังเพลงเนี้ยด้วยการเริ่มต้น the shadow of your smile when you are gone แต่จริงๆแล้วเพลงเนี้ยมันมีช่วง introduction ร้องแบบโอโลมปฏิโลมนะฮะมาก่อนแล้วถึงเข้า the shadow of your smile ช่วงเนี้ยเพราะมากผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะในศัพท์ทางดนตรีเนี่ยไอ้ช่วงเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแต่เพราะฮะone day we walked along the sand one day in early spring เนี่ยช่วงเนี้ยเพราะมากผมก็เลยนำเอาทำนองเนี่ยก็คือขโมยเข้ามานะฮะไม่ได้ไปขออนุญาตใครแล้วก็มาบรรจงใส่เนื้อไทยอย่างที่ผมจินตนาการว่ามันควรจะเป็นก็เลยออกมาเป็นเพลงภาพแห่งรอยยิ้มของเธอนะฮะคิดไปคิดมาแล้วเออเพลงนี้น่าจะเหมาะที่จะมอบให้กับคุณยิ่งลักษณ์เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวในความเห็นของผมนะฮะที่ยิ้มสวยที่สุดในบรรดานายกทั้งหมดที่ประเทศไทยเราเคยมีมาอันนี้ความเห็นผมนะผิดถูกอย่าว่ากันเพราะว่ามันเป็นความเห็นคนอื่นจะเห็นคล้อยตามผมหรือไม่It's up to you แล้วแต่ท่านนะครับผมก็เลยอยากจะขอมอบเพลงที่ผมแต่งเนื้อร้องนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ขอให้คุณยิ่งลักษณ์มีความสุขแล้วก็ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนในเร็ววันจะเมื่อไหร่ผมก็ไม่ทราบแต่ก็นะฮะผมเชื่อเลยครับว่าทุกคนเนี่ยที่เป็นคนไทยที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทยที่ได้ใช้ชีวิตค่อนชีวิตในสังคมไทยย่อมมีความผูกพันและมีความคิดถึงสิ่งที่เป็นไทยๆอันนี้ไม่นับครอบครัวลูกสามีภรรยาปู่ย่าตายายไม่นับนะคือไอ้ความเป็นไทยเนี่ยยังไงมันตัดไม่ขาดผมเชื่ออย่างนั้นผมก็เป็นหนึ่งในนั้นผมไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่อายุ13ไปอยู่จนถึงอายุ26ยังกลับมาประเทศไทยแล้วก็มาอยู่ประเทศไทยจนถึงทุกวันเนี้ยอายุจะ60แล้วมันมีอะไรบางอย่างในความเป็นไทยที่ยังไงเราก็ตัดไม่ขาดผมอาจจะไม่รู้ถึงใจว่าคุณยิ่งรักคุณทักษิณเนี่ยเขาคิดอย่างไรเขารู้สึกอย่างไรที่ไปเนี่ยไประหกระเหินแหมนะสงสารเศรษฐีเนาะไปอยู่ในต่างประเทศไประหกระเหินเนี่ยเชื่อเถอะครับต่อให้มันสบายกายมันมีของนะอำนวยความสะดวกอย่างไรเนี่ยมันไม่เหมือนอยู่บ้านเราหรอกครับอันนี้ผมคิดนะฉะนั้นก็หนึ่งในคำอวยพรของผมก็คือขอให้คุณยิ่งรักได้มีโอกาสได้กลับมานะครับเยี่ยมครอบครัวเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมญาติบนแผ่นดินเกิดนี้ในเร็ววันไม่วันใดก็วันหนึ่งแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับคุณยิ่งรักและหวังว่าคุณยิ่งรักแล้วก็แฟนๆทั้งแฟนผมแล้วก็แฟนที่ติดตามคุณยิ่งรักคงจะชอบเพลงภาพแห่งรอยยิ้มของเธอที่ผมได้แต่งเนื้อร้องโดยเอาทำนองมาจาก The Shadow of Your Smile เชิญรับฟังครับในวันที่เราจับมือกันเดินเดินไปล้อตามชายหาดดวงจันทร์สกาวงามราภาพิมกับรอยยิ้มที่เห็นเด่นชัดเมื่อนึกถึงวันเหล่านั้นเมื่อไรเหมือนได้ตัวเธอคืนมาอดีตแสนไกลด้วยใจฉันคอยกับรอยยิ้มพรึ่งเต็มใจภาพแห่งรอยยิ้มของเธอเมื่อเธออำลาอาจทำให้ฉันมอง
แม้เพียงแค่สบตายังประมาหัวใจเปรียบดังกับคนหลงทางอ้างวางเดียวดายกลับพบกับคนรู้จักได้พักผ่อนคลายฉันที่เคยมืดมิดขอเพียงแค่ได้พิจารณาเธอฉันยังคงจดจำเสมอรอยยิ้มเธอตรึงติดใจผมไม่ได้เปิดแอร์เพราะว่าเป็นไข้นะครับทานยาไทเลนอลไปเมื่อสักชั่วโมงหนึ่งที่แล้วเหงื่อออกก็เลยรู้สึกดีแต่ไม่ง่วงนะฮะก็เลยมาทำเพลงให้คุณยิ่งลักษณ์หลายคนอาจจะสังเกตนะครับว่าในระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยผมเปลี่ยนกีตาร์ก็คือว่าไอ้กีตาร์ตัวแรกที่ผมเล่นเนี่ยเล่นๆอยู่สายมันขาดนะฮะฉันยังคงจดจำเสมออุ๊ปส์Oh man รู้สึกจะสายดีขาดก็เลยต้องเปลี่ยนกลางคันนะฮะมาเล่นตัวนี้แทนยี่ห้อเดียวกันครับคอร์โดบ้านะฮะกีตาร์ประชาธิปไตย ก็หวังว่าคงเป็นที่ถูกใจของบรรดาแฟนๆเพลงนะฮะแฟนๆเพลงของผมแล้วก็แฟนๆที่ติดตามคุณยิ่งลักษณ์อยู่นะครับ Happy Birthday นะครับคุณยิ่งลักษณ์แล้วหวังว่าเราคงจะได้พบกันไม่วันใดก็วันหนึ่งสวัสดีครับ To dream the impossible dream To fight the unbeatable foe To bear the unbearable sorrow To run where the brave dare not go To rightThe unrightable wrong to love.